ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงเจริญพรญาติโยมทุกคนนะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาให้ธรรมะกับพวกเราที่นี่เรื่องของความสามัคคีในองค์กรนะจริงๆพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ให้ความเห็นไว้นะได้ตรัสบอกสอนเอาไว้ในเรื่องของความรักความสามัคคีนะซึ่งจริงๆเหตุปัจจัยตรงนี้ก็มีหลายคนให้ความเห็นแต่ความเห็นของใครที่เป็นมาตรฐานและเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยการเวลานะก็คือความเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเคยมีจอมเทพมาถามพระศาสดาว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการทะเลาะเบาะแวงซึ่งมันทำให้เกิดการไม่สามัคคีและการทะเลาะกันขึ้นนะอะไรคือเหตุปัจจัยและจอมเทพก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเทวดายักษ์นาคคนทันอสูรมนุษย์มันทะเลาะกันหมดทั่วทั้งโลกธาตุนั้นไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียวที่ทะเลาะกันนะเทวดายังทะเลาะกันจนมีจอมเทพไปถามพระศาสดาพระศาสดาจึงบอกว่าเหตุปัจจัยของการทะเลาะเบาะแว้งคืออิจฉาและมัจฉริยะแปลว่าความอิจฉาและความตระหนี่อิจฉาคืออิจฉามัจฉริยะคือตระหนี่นะพระเจ้าบอกสองเหตุปัจจัยนี้แหละคือเหตุให้คนทะเลาะกันนะจอมเทพก็ถามพระเจ้าต่อไปอีกแล้วอะไรคือเหตุปัจจัยของความอิจฉาและความตระหนี่พระศาสดาบอกว่าสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รักเรารักอะไรเราไม่รักอะไรอันนั้นแหละเดี๋ยวจะเกิดการทะเลาะกันแล้วนะพระศาสดาจึงสอนให้สาวกเนี่ยวางจิตเป็นอุเบกขาเวลาผัสสะทางตากระทบปั๊บมันจะเกิดพอใจไม่พอใจขึ้นมาผัสสะทางหูกระทบปั๊บเนี่ยคนพูดมาปั๊บเดี๋ยวพอใจไม่พอใจให้รีบวางอุเบกขาพอใจมาก็อย่าเพลินกับอารมณ์ไปวางความรู้สึกเฉยๆไม่พอใจก็รีบวางความรู้สึกเฉยๆเพราะทั้งสองอารมณ์ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้พระเจ้าสอนอารมณ์4อย่างมีอยู่ในคนในโลกทั้งสิ้นบอกว่าความรักเกิดจากความรักความเกลียดเกิดจากความรักความรักเกิดจากความเกลียดและความเกลียดเกิดจากความเกลียดนะรักเกิดจากรักเป็นยังไงพระเจ้าบอกว่าถ้าเราเนี่ยนะพอใจบุคคลหนึ่งนะและมีอีกบุคคลหนึ่งมาพูดดีทำดีกับคนที่บุคคลที่เรารักเราจะเกิดความรักความพึงใจในบุคคลที่3นั้นทันทีนะนี่เรียกว่ารักเกิดจากรักนะถ้าเรารักคนคนหนึ่งแล้วคนอีกคนหนึ่งมาพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนที่เรารักเราจะเกิดความเกลียดกับคนบุคคลคนนั้นทันทีนี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรักนะแต่ถ้าเรามีความเกลียดคนคนนี้อยู่มีใครมาพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนที่เราเกลียดเราจะรักคนนั้นทันทีนะเอามันหนักๆหน่อยคนนี้เราเกลียดนะไม่ชอบหน้ามันอยู่นะนี่เรียกว่ารักเกิดจากเกลียดนะแต่ถ้าเราเกลียดคนคนนี้แล้วมีใครมาพูดดีนะทำดีกับคนที่เราเกลียดเราจะเกลียดไอ้คนคนนี้ทันทีเลยนี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากเกลียดนะอารมณ์4อย่างเหล่านี้จะมีอยู่ในคนในโลกเว้นแต่ผู้ที่เข้าสมาธิฌาน1 2 3 4หรือเป็นพระอรหันต์นะเพราะนั้นดูแล้วเนี่ยโอ้โหมีความเสี่ยงสูงมากในองค์กรที่จะเกิดรักเกิดจากรักเกลียดเกิดจากเกลียดขึ้นมาซึ่งมีอยู่ในอารมณ์เราได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกละฝึกทิ้งอารมณ์พอใจไม่พอใจอยู่ตลอดเวลานะ
นี่เป็นนัยยะหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งพระศาสดาบอกว่าถ้าพระองค์เข้าไปในหมู่ชนใดหมู่ชนนั้นมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำพระองค์บอกว่าพระองค์มั่นใจได้เลยว่าหมู่ชนนั้นเนี่ยมีการละธรรม3ประการแล้วมาเจริญธรรม3ประการนะละธรรม3ประการคืออะไรละความคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียนนะแล้วมาเจริญให้มากซึ่งธรรม3ประการคืออะไรเนกขัมมวิตกนะอวิหิงสาวิตกอัปยาปาทวิตกคือหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนนะนั่นนี่คือทำ3อย่างที่ละและทำ3อย่างที่เจริญนะและหมู่ชนนั้นจะมีแต่ความสมัครสมานสามัคคีกันไม่มีการทะเลาะกันเด็ดขาดนะนี่นัยยะหนึ่งเรื่องของความรักความสามัคคีในองค์กรนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมะทั้งนั้นเลยเห็นไหมโยมเป็นเรื่องของการที่เราต้องฝึกจิตให้มีความสงบนะฝึกให้เราเนี่ยสามารถละวางอารมณ์ได้ผัสสะที่มากระทบรับรู้แล้วปล่อยวางได้นั้นถ้าโยมไม่มีการฝึกจิตตรงนี้มันก็จะเป็นการยากที่ความรักความสามัคคีในองค์กรจะเกิดขึ้นพระเจ้าสอนให้เรามีเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในบุคคลผู้สูงวัยบุคคลผู้บริหารนะผู้เป็นประธานสงฆ์เป็นบิดาสงฆ์เป็นผู้นำสงฆ์เธอต้องตั้งไว้ซึ่งเมตตาในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อเขาเหล่านั้นเราต้องมีความเมตตาคิดดีพูดดีทำดีต่อหัวหน้าของเรานะอย่างนี้ทั้งต่อหน้าและรับหลังนะหน้าที่ของลูกน้องอย่างหนึ่งคือต้องนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือไม่ใช่เอานายไปเผาใช่ไหมนี่เข้ามารู้ทีหลังโอ้โหขัดเคืองใจละไม่พอใจแน่นอนนะนี่พระเจ้าสอนไปเลยต้องนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือนะนั่นหน้าที่ของลูกน้องหน้าที่ของเจ้านายเนี่ยพระเจ้าบัญญัติไว้หมดเลยนะในเรื่องของทิศ6เนี่ยหน้าที่ของบ่าวต่อนายนายต่อบ่าวทำอย่างไรบ้างเราลองไปดูนะพระเจ้าบอกว่านะทาสกรรมกรอันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคืออะไรด้วยการให้ทำงานตามกำลังนั้นนายต้องให้ลูกน้องทำงานตามกำลังนะอย่าเกินกำลังนะเพราะนั้นโยมต้องเอาหลักการของศาสดาไปใช้ด้วยการให้อาหารและรางวัลต้องให้อาหารและให้รางวัลนะด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้เวลาเขาเจ็บป่วยไข้เจ้านายต้องรู้จักดูแลนะด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้นี่เป็นเรื่องที่แปลกนะผัสสะทางลิ้นเป็นผัสสะที่แรงที่สุดในกระบวนการผัสสะของกาย5อายนะนะโยมลองดูนะตาโยมชอบเนี่ยหูชอบด้วยไหมไม่เกี่ยวนะหูชอบฟังเสียงจมูกก็ไม่รู้เรื่องด้วยตาก็ไม่รู้เรื่องด้วยแต่ลิ้นเนี่ยขอด้วยทุกอันเลยนะเวลาตาโยมเห็นอาหารแหมลิ้นก็ได้กินก็ดีนะเนี่ยนะหูฟังก็พูดเรื่องโอ้โหส้มตำร้านนี้อร่อยมะนาวนี่เปรี้ยวเนี่ยลิ้นน้ำลายสอขึ้นมาเลยนี่ลิ้นขอเอี่ยวด้วยนะได้กลิ่นอาหารโชยมาเนี่ยเดินตามห้างร้านไหนก็กลิ่นหอมจังเลยลิ้นขอเลี้ยวไปละลากขาเดินเข้าไปหาเลยเห็นนะลิ้นขอเอี่ยวด้วยทุกอายตนะผู้เจ้านี่บอกคุมลิ้นอย่างเดียวนะเป็นได้ถึงพระอนาคามีบุคคลไม่เคยมีใครสังเกตเรื่องนี้เห็นไหมนี่ผู้เจ้าเราเนี่ยเป็นสุดยอดของนักสังเกตเรื่องพฤติกรรมของจิตนะเป็นหมอจิตวิทยาที่เก่งที่สุดในโลกนะเพราะนั้นการที่เราแบ่งของมีรสประหลาดให้กับลูกน้องเนี่ยจะได้ใจผูกใจกันนะนี่เป็นเรื่องที่แปลกสุดท้ายพระศาสดาบอกว่าด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัยนั้นเราเป็นเจ้านายต้องรู้จัก
ให้อิสระแก่ลูกน้องตามโอกาสตามสมัยนะเขามีสงกรานต์มีปีใหม่มีอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องรู้จักหมุนเวียนนะแบ่งเวลาให้เขานะแล้วเราจะอยู่กันไปได้นานทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกรอันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการนี้แล้วย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะ5ประการคือเป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนายเลิกงานทีหลังนายนะต้องมาก่อนกลับหลังนะไม่ใช่มาก็สายกลับก็ก่อนนะนายทำงานอยู่คนเดียวใช้ไม่ได้ละนี่ผู้เจ้าสอนมา 2,000 กว่าปีแล้วนะเพราะนั้นอันนี้นะ อย่างที่3ถือเอาแต่ของที่นายให้อะไรที่นายไม่ได้ให้อย่าไปสนใจนะปล่อยวางซะเอาแต่ของที่นายให้เท่านั้นนายให้แค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะกระทำการงานให้ดีที่สุดนะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดและอย่างสุดท้ายที่บอกนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือนะความดีของคนอื่นเนี่ยโยมผู้เจ้าบอกให้พูดเยอะๆไม่มีคนถามก็ให้พูดแต่ความดีของตัวเองเนี่ยถ้าไม่มีใครถามอย่าพูดและถ้ามีใครถามความดีตัวเองผู้เจ้าบอกว่าช่วยหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่ากล่าวความดีของตัวเองโดยละเอียดความดีของเราเนี่ยให้คนอื่นก็พูดแทนนะไม่ใช่ใครถามความดีแล้วบอกหมดเลยนะฉันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ต้องนะพูดนิดหน่อยพอแต่ความไม่ดีคนอื่นผู้เจ้าบอกว่าไม่มีใครถามก็อย่าพูดนะความไม่ดีคนอื่นแต่ถ้ามีใครถามให้ช่วยหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่ากล่าวความไม่ดีของคนอื่นโดยละเอียดนะส่วนความไม่ดีตนเองผู้เจ้าบอกให้พูดเยอะๆไม่มีใครถามก็ให้พูดไปเถอะนะและถ้ามีใครถามให้ช่วยบอกความไม่ดีของตนเองให้ละเอียดเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นเนาะถ้าถามความไม่ดีคนอื่นโอ้โหถามถูกคนแล้วฉันเนี่ยรู้เลยไอ้นี่มันเลวมากยังไงนะบอกหมดเลยนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พระเจ้าบอกให้สังเกตเลยว่าคนคนนี้เป็นสัตตบุรุษคนดีนะถ้าใครทำได้อย่างนี้นี่คนนี้ให้สังเกตคนนี้เป็นคนดีนะไม่บรรยายความดีตัวเองมากแต่บรรยายความดีคนอื่นนะแล้วก็ไม่พูดความไม่ดีคนอื่นมากนะแต่พูดความไม่ดีตัวเองอย่างเงี้ยหายากนะสังเกตความเป็นสัตตบุรุษคนดีนะโยมต้องจำหลักการพวกนี้ให้แม่นๆนะแล้วนำเอาไปใช้นะในองค์กรเนี่ยความเจริญขององค์กรนะที่ถ้าทำอย่างนี้แล้วจะเป็นเหตุแต่ความเจริญและไม่เสื่อมนะเราลองไปดูในส่วนของพระนะอปริหานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญไม่เสื่อมนะจะมี7ประการนะมันประชุมกัน1 นิดประชุมกันให้มากพอเพราะฉะนั้นพระเจ้าให้ประชุมกัน1 นิดแม้ในคณะสงฆ์กันเองเนี่ยต้องประชุมกันบ่อยๆนะและเมื่อประชุมกันแล้วเนี่ยนะขอให้เริ่มประชุมพร้อมกันและเลิกประชุมพร้อมกันด้วยมีกิจสงฆ์เกิดขึ้นก็ให้เริ่มพร้อมกันและเลิกพร้อมกันมันจะไม่กินแรงกันนะนี่เป็นส่วนของสงฆ์ พระเจ้าไม่ให้บัญญัตินะสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้วนะสักการะเคารพนับถือบูชาพวกที่เป็นเถระมีพรรษายุการบวชนานเป็นบิดาสงฆ์เป็นผู้นำสงฆ์นะและเชื่อว่าเราต้องฟังถ้อยคำท่านเหล่านั้นนะเพราะนั้นเราต้องเคารพกันตามระบบนะระบบซีเนตี้ระบบอาวุโสต่างๆอย่างนี้ไม่รู้แก่อำนาจตัณหามีใจจดจ่อเสนาสนะป่านะมีสติเข้าไปตั้งไว้ว่าขอทำไฉนหนอเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้มีศีลเป็นที่รักยังไม่มาขอให้มาที่มาแล้วขออยู่เป็นสุขลองไปดูในแบบของฆราวาสวัชชีธรรม7ประการซึ่งหน่วยใดองค์กรใดมีธรรมอันนี้หน่วยนั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้ซึ่งพระเจ้าชาติศัตรูส่งพราหมณ์ไปถามพระเจ้าว่าเขาจะเข้าตีเมืองวัชชีแตกไหม
ผู้เจ้าไม่ตอบผู้เจ้าหันไปถามพระอานนท์บอกอานนท์เจ้าวัชชีเนี่ยยังตั้งอยู่ในวัชชีธรรม7ประการอยู่ไหมพระอานนท์บอกว่าตั้งตราบใดที่เจ้าวัชชีมีวัชชีธรรม7ประการไม่มีใครทำลายเจ้าวัชชีได้นี่เห็นนะเพราะเขาจะมีความสามัคคีความสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญมากขนาดอรหันตสัมมาสัมพุทธสัพพัญญูยังยืนยันเลยว่าถ้าองค์กรไหนสามัคคีเนี่ยไม่มีใครทำลายได้นะทำยังไงนะพวกเจ้าวัชชีประชุมกันเนืองๆประชุมกันโดยมากเหมือนกันคล้ายกันเห็นนะต้องประชุมกันบ่อยนะเจ้าวัชชีพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกเจ้าวัชชีจะต้องทำในสภาเราน่าจะนำไปใช้ด้วยเนาะประชุมสภาต้องพร้อมเลิกต้องพร้อมถ้าในระดับประเทศนะสามารถทำได้นะโยมสุดยอดเลยใช่ไหมประเทศอื่นนี่กลัวเลยเนาะโอ้โหนี่เข้าประชุมก็พรึบออกประชุมก็พรึบนะเหนียวแน่นมากนะจะเห็นถึงความสามัคคีเลยทุกคนมีภาระมีธุระทั้งนั้นนะแต่เสียสละธุระมาเพื่อการประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันโอ้ไม่ธรรมดาใช่ไหมเขาจะมองเห็นถึงศักยภาพของคนชนกลุ่มนั้นทันทีนะ พวกเจ้าวัชชีไม่ได้บัญญัติข้อไม่ได้บัญญัติไม่ได้ถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วประพฤติตามอยู่ในวัชชีธรรมที่ได้บัญญัติไว้เจ้าวัชชีสักการะเคารพนับถือบูชาท่านที่เป็นประธานของเจ้าวัชชีตั้งใจฟังคำสั่งของท่านผู้นั้นต้องเดินตามประธานนะเดินตามผู้นำนะในเมื่อเราเลือกผู้นำขึ้นมาแล้วช่วยเดินตามผู้นำด้วย ไม่งั้นเวลาเราขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วลูกน้องไม่เดินตามจะทำยังไงนะองค์กรมันล้วนไปหมดเลยใช่ไหมเจ้าวัชชีไม่ได้ลบหลู่ดูถูกสตรีที่เป็นเจ้าหญิงหรือกุมารีในสกุลผู้เจ้าให้เกียรติผู้หญิงนะบอกว่าอย่าดูถูกลบหลู่สตรีนะให้เกียรติสตรีนะพวกเจ้าวัชชีสักการะเคารพนับถือบูชาเจดีย์ทั้งภายในภายนอกไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้ทานที่เคยให้กิจที่เคยทำแก่เจดีย์เหล่านั้นและให้พฤติกรรมที่ประกอบด้วยธรรมเสื่อมเสียไปอะไรที่เคยทำต่อเนื่องไปเพราะอะไรจริงๆแล้วตรงนี้ไม่ใช่ทำกรณีข้อนี้ไม่ใช่ทำเพื่อการหลุดพ้นแต่พระศาสดาเนี่ยเอื้อเฟื้อต่อจิตของคนที่ยังเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นซึ่งยังพึ่งภูเขาลุกเจดีย์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์นะเหล่านี้อยู่นะพระเจ้าบอกมนุษย์เป็นนั้นมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างนะลุกเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยสิ่งเหล่านั้นแล้วไม่สามารถหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้นะนั้นพระเจ้าเนี่ยให้พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแต่คนจะมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยมีเยอะไหมไม่เยอะนะที่เหลือเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจแบบว่าแถมซะหน่อยนะนี่ก็เอาไหว้นี่ก็เอาบูชานี่ก็เอาเผื่อเหนียวกันพลาดนะเอาหมดเลยทุกเจ้าเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ยังมีอยู่นะเราก็เผื่อจิตใจของคนพวกนั้นนะแต่ถ้าผู้นำเป็นโสดาบันเนี่ยนะพระโสดาบันก็จะทำพวกนี้โดยไม่หวังความเป็นสาระเพราะโสดาบันรู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้นี่ช่วยในการหลุดพ้นไม่ได้นะแต่เอื้อเฟื้อต่อดวงจิตของคนอื่นนะแล้วก็จะสอนให้เขามีพัฒนาการขึ้นไปสูงขึ้นไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยพึ่งพระรัตนตรัยนะพ้นทุกข์ได้จริงสิ่งเหล่านั้นยังเป็นที่พึ่งอันสูงสุดไม่ได้วัชชีธรรมในข้อสุดท้ายก็คือตั้งจิตไว้ว่า พระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่มาขอให้มานะที่มาแล้วขออยู่เป็นสุขในแว่นแคว้นของตัวเองนะวัชชีธรรมเตรียมเครื่องต้อนรับไว้พร้อมเพื่อพระอรหันต์ทั้งหลายว่าพระอรหันต์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้มาพึงมาสู่แว่นแคว้นที่มาแล้วพึงอยู่สุขสำราญเถิดดูแลสมณะปรามผู้บำเพ็ญตนเพื่อการพ้นทุกข์นะเพราะนั้นถ้า7ข้อนี้ยังดำรงอยู่ในชนกลุ่มใดชนกลุ่มนั้นจะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเลยนะอันนี้เราลองดูหลักธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อมพระศาสดาของเราเป็นผู้
รู้ในเรื่องนี้มากที่สุดนะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่ากาลามสูตรว่าส่วนใหญ่คนจะไปเข้าใจผิดคิดว่าแม้แต่ผู้เจ้าท่านก็ไม่ให้เชื่อพระองค์จริงๆไม่ใช่ในข้อที่10เนี่ยก็จะใช้ว่าสมโนโนครุนะอย่าเชื่อว่าผู้พูดเป็นครูของตนไม่ใช่ว่าไม่เชื่อตถาคตนะอย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตนสมโนโนครุนะนั้นในกาลามสูตร10อย่างเนี่ยมักจะตัดมาแค่นี้แต่ไม่อ่านจนจบ แล้วก็เลยงงกันว่าแล้วตกแล้วจะเชื่อยังไงนะไม่เชื่ออะไรสักอย่างเหตุผลนัยสันนิษฐานฟังดูน่าเชื่ออะไรก็ไม่ให้เชื่อสักอย่างจริงๆแล้วผู้เจ้ามีวิธีวัดสอบว่าการกระทำใดทำแล้วเนี่ยนะกุศลเจริญไหมถ้ากุศลเจริญอกุศลเสื่อมให้ทำตามความเชื่อนั้นไปถ้าทำตามความเชื่อนั้นเต็มขนาดแล้วอกุศลเจริญกุศลเสื่อมอย่าทำแล้วกุศลอกุศลเอาอะไรมาวัดอีกอ่านพระสูตรให้จบตรงนี้ผู้เจ้าบอกไว้ครบถ้วนกุศลอกุศลเอาศีล4 ข้อมาเป็นตัววัดทำตามความเชื่อนั้นแล้วการฆ่าเกิดขึ้นไหมการขโมยเกิดขึ้นไหมการประพฤติผิดในกามเกิดขึ้นไหมการพูดโกหกเกิดขึ้นไหมศีล5 4 ข้อแรกถ้ามันผิดศีล5 4 ข้อแรกตรงนี้มันเจริญงอกงามขึ้นอย่าไปทำตามความเชื่อนั้นนะพระเจ้าจึงตรัสอีกว่าพระองค์ไม่ได้ตำหนิการบูชาไปเสียแต่พฤติหรือการบำเพ็ญตบะปริพาชกบางคนบำเพ็ญตบะแล้วไปเกิดเป็นเทวดาก็มีนะเทวดามาฟังธรรมพระเจ้าบอกอานนท์เนี่ยเทวดาคนนี้เคยเป็นเจ้าลัทธิของปริพาชกลัทธินี้อยู่อย่างนี้การบำเพ็ญตบะหรือการบูชาใดที่แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายนั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยโยมจะบูชาอะไรก็ตามอย่าเบียดเบียนสัตว์อย่าให้สัตว์ล้มตายนะนั้นจะมีเนี่ยเชือดแพะเชือดไก่เชือดหมูเอาบูชาเอาเลือดมาบูชาอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้นรกแน่นะไม่ดีอย่าไปทำนะแต่ถ้าการบูชาใดที่แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าไม่ล้มตายนั้นเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์นะแค่สุคติโลกสวรรค์นะยังไม่สามารถพ้นทุกข์ได้อีกเพราะหมดอายุของสวรรค์ก็ไม่พ้นจากนรกเหมือนกันพระเจ้าบอกเทวดาพรหมเนี่ยเมื่อทำกาละแล้วเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยนะนั่นนี่คือหลักการต่างๆนะของความสามัคคีในองค์กรนะจะเกิดมีได้เพราะเราต้องฝึกจิตอย่างนี้ฝึกบุคลากรอย่างนี้นะและทั้งหมดเนี่ยทำง่ายๆด้วยการปฏิบัติภาวนานั่งสมาธิรักษาศีลยังรักษาไม่ได้ไม่เป็นไรรักษาข้อที่ทำได้ให้มากที่สุดให้ดีที่สุดโยมยังเลิกเหล้าไม่ได้เลิกโกหกไม่ได้งั้นรักษา3 ข้อแรกให้ดีเนี่ยข้อไหนทำได้ทำเลยและสมาธิมีเวลาทำไหมมีเวลาทำให้มากเพราะสมาธิมีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลเป็นร้อยเท่าตัวนะโยมหยิบแบงค์พันเนี่ยอย่าไปมัวเก็บเหรียญสลึงอยู่ใช่ไหมเหรียญสลึงตกหายเล็กๆน้อยๆอย่าไปกังวลโยมนั่งสมาธิมากๆสมาธิ8 ระดับเป็นเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งความปรารถนาโยมปรารถนาอะไรนะต้องการอะไรโยมทำสมาธิมากๆเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันทันทีนะกรรมอื่นคอยไปก่อนถ้าโยมนั่งสมาธิทุกอย่างมาเองตั้งความปรารถนาเอาเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งความปรารถนาอย่างที่2พระเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศนะต้องการให้คนรักยานอย่างรู้อดีตอนาคตนะพระเจ้าบอกว่าทำ4 อย่าง 1. ทำศีลให้ดี 2. ไม่เหินห่างจากฌาน 3. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา 4. ให้สุญญาคารวัตงอกงามทำ4 อย่างอย่างนี้เธอจะได้ทุกอย่างตามปรารถนาลองไปทำดูนะจะเห็นว่า
อุปสรรคในชีวิตจะลดน้อยลงไปปัญหาอุปสรรคต่างๆจะแก้ไขได้ราบรื่นไปหมดนะเราเคยไปแนะนำหลายที่นะและหลายคนที่เริ่มทำนะบางคนมีคดีเต็มเลยนะเป็น10 คดีนั่งสมาธิอย่างเดียวจากเดิมไม่เคยนั่งเนี่ยมานั่งวันละได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะไอ้คดีต่างๆก็ยกฟ้องไปบางคนก็มาขอปณีประนอมมันจบไปง่ายๆบอกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็นั่งสมาธิอย่างเดียวนะมันดีขึ้นความเมตตามันเกิดขึ้นนะในหมู่สัตว์ด้วยกันเองนะโยมนั่งสมาธิเสร็จโยมก็แผ่เมตตานะให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายวิธีการแผ่เมตตาผู้เจ้าตรัสกับวาเสถะโยมเตรียมจิตของโยมให้ปราศจากนิวรณ์หรืออกุศล3 อย่างหรือนิวรณ์5นะเพราะนั้นถ้าจิตของโยมพ้นจากนิวรณ์5แล้วให้พร้อมนะที่จะแผ่เมตตาให้เธอทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางนะเปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้ง4 ทิศโดยไม่ยากฉันใดเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกันนะเพราะนั้น ถ้าเราจะแผ่เมตตาให้ทำอย่างนี้แต่ให้รู้ว่าการแผ่เมตตานะก็เป็นธรรมเครื่องปรุงแต่งยังไม่ใช่ธรรมเครื่องหลุดพ้นนะดีในทางโลกเกิดการเกื้อกูลกันนะแต่ถ้าจะหลุดพ้นต้องอริยสัจสี่ต้องเห็นว่าการแผ่เมตตาก็มีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้การแผ่เมตตานั้นนะจะได้อานิสงส์นะที่ติดตามมานะพระเจ้าบอกว่าเธอจะได้อานิสงส์11 อย่าง11 อย่างอะไรนะโยมแผ่เมตตาเรื่อยๆนะมีในหนังสืออาตมาทำไว้ให้นะในหนังสือสาธยายธรรมเล่มนี้นะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกมนุษย์เทพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นจิตตั้งมั่นได้รวดเร็วสีหน้าผุดผ่องไม่หลงทำกาละเมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมบังเกิดในพรหมโลกนะนี่คืออานิสงส์11 ประการของผู้ที่แผ่เมตตาอยู่เนืองๆนะและอย่าลืมว่าก่อนแผ่เมตตาต้องเตรียมจิตให้ไม่คิดอกุศลก่อนนะอกุศลมีเรื่องของนิวรณ์5กับเรื่องของความคิด3 อย่างกามพยาบาทเบียดเบียนต้องปราศจากตรงนี้นะ ทีนี้ที่อาตมานำมาบอกให้โยมเนี่ยเป็นคำสอนศาสดาทั้งหมดนะไม่มีคำสอนอาจารย์คนไหนเลยนะเหตุที่ไม่เอาคำสอนของอาจารย์คนใดมาเลยก็เพราะพระศาสดาตรัสไว้เองนะตรัสด้วยพระองค์เองว่าให้ฟังแต่คำตถาคตเท่านั้นนะพระองค์บอกว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกราบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยวหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นนะคำที่แต่งใหม่พระเจ้าบอกอย่าไปฟังเลยแม้เป็นสาวกก็ตามนะเพราะสัพพัญญูผู้เดียวคือพระพุทธเจ้าส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนะคำตถาคตเธอต้องฟังนะเพราะอะไรเพราะพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้รู้โลกนี้โลกหน้านะรู้แจ้งโลกทั้งหมดเป็นสัพพัญญูผู้เดียวในโลกนะเราไม่เคยทราบว่าพระศาสดาเนี่ยมีความสามารถในเชิงการพูดถึง3 อย่างไม่เคยมีใครเปิดเผยเรื่องนี้มาก่อนอาตมาหลังจากศึกษาคำของผู้เจ้าล้วนๆเนี่ยเก็บประเด็นตรงนี้ได้อยู่ในแผ่นพับแผ่นนี้ซึ่งเป็นคำพระศาสดาทั้งหมดที่บ่งบอกถึงความสำคัญของคำตถาคตว่าผู้เจ้าตรัสไว้เองว่าต้องคำตถาคตเท่านั้นเลยและผู้เจ้าเก่งยังไงสาวกทำได้แค่ไหนผู้เจ้าบอกไว้หมดอธิบายหมดนะอาตมา
ฟังคำสาวกมาก่อนเกือบ20 ปีก่อนบวช14 ปีบวชมาแล้ว4 ปีก็ยังฟังคำสาวกนะมาพรรษา4เพิ่งมาเจอพุทธวจนะหนังสือที่ท่านพุทธทาสทำเอาไว้นะ5 เล่มจากพระโอษฐ์นะอย่างนี้นะ5 เล่มเป็นคำศาสดาล้วนท่านใช้เวลา22 ปีในการทำมีใครสงสัยอะไรไหมเชิญซักถามได้นะในเรื่องของการสวดมนต์อีกโยมชาวพุทธเราก็สวดมนต์กันผิดๆถูกๆนะแก้กรรมอีกเหมือนกันนะเขาทำกันผิดๆถูกๆหมดเลยนะอาตมาเลยต้องออกหนังสือเล่มเล็กๆอย่างนี้ออกมานะนี่อาตมาออกเล่มเล็กๆออกมาทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลในบาลีสามรัฐทั้งสิ้นตำราอาตมาไม่มีบทประพันธ์หรืองานประพันธ์ของอาตมาเองไม่มีเพราะว่าสาวกเขียนเองไม่ได้พูดเองไม่ได้เราไม่มีหน้าที่พูดเองเราต้องใช้ปากพูดคำพระพุทธเจ้าตำราเราทั้งหมดจะต้องเป็นคำศาสดาโยมลองดูนะโยมไปหาหนังสือธรรมะในประเทศไทยทั่วทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดไม่มีหนังสือที่เป็นพุทธวจนะอย่างนี้แปลกไหมเมืองพุทธแต่ไม่มีคำสอนศาสดาตัวเองออกขายมันต้องเต็มประเทศใช่ไหมแปลกเนาะเป็นเรื่องแปลกจริงๆต้องรณรงค์ทำตรงนี้ให้มากๆเพราะนี้คือความเจริญและความตั้งมั่นของศาสนาอันดับหนึ่งที่พระเจ้าตรัสเอาไว้บทพยัญชนะต้องถูกความหมายถูกอธิบายถูกและภิกษุต้องขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ขาดเป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไปอาตมาไปบรรยายทุกที่ต้องบรรยายพุทธวจนะประกาศคำศาสดาตลอดคำศาสดาเราดีสุดเก่งสุดเลิศสุดนะสอนอะไรไว้ต้องเอามาแจกแจงให้โยมนั้นอย่างเขาแก้กรรมกันเนี่ยนอนในโรงผ้าขาวคลุมน้ำลดตัวจีปาถะเลยโยมอินเดียก็เดินลงแม่น้ำมันเลยคงคาขึ้นมาบริสุทธิ์แล้วแต่พระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องนั้นนะพระเจ้าบอกว่าวิธีเดียวในการแก้กรรมบอกอริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรมนะมรรคมีองค์8โยมอาตมาเลยออกหนังสือมาสู้เขาบ้างแก้กรรมนะจะมีหนังสือแก้กรรมขายกันเต็มไปหมดเลยนายขออาจารย์ขอแต่งทั้งนั้นน่ะไม่มีใครยกพระพุทธเจ้ามาเลยสักคนเห็นนะแต่ในนี้เป็นพุทธวจนะทั้งหมดที่สอนวิธีแก้กรรมอย่างถูกต้องนะ สอนอานาปานสติกันก็ถูกบ้างผิดบ้างหนังสือเบสเซลเลอร์ที่ขายดีในกรุงเทพยังอธิบายอานาปาผิดเลยบอกอานาปาเป็นแค่สมถะไม่ใช่วิปัสสนากลายเป็นอย่างนั้นไปอีกผู้เจ้าบอกว่าเป็นทั้งสองอย่างและเป็นเหตุให้ถึงวิมุตติได้เห็นนะสอนขัดกับผู้เจ้าเลยแล้วบอกอานาปาเป็นของมหาบุรุษนะอย่างนี้คนทั่วไปก็ทำไม่ได้กลายเป็นคนไม่เจริญอานาปากันทั้งที่ผู้เจ้าเนี่ยบอกอานิสงส์ไว้มากพูดบ่อยสอนบ่อยนะเนี่ยเพราะนั้นหัวข้อเหมือนกันนะโยมแต่ไส้ในไม่เหมือนกันเนี่ยส่วนใหญ่เราเจอกันอย่างนี้นะสอนดูจิตอีกเหมือนกันนะเราก็สอนดูจิตกันเต็มเลยนะแต่ดูจิตเหมือนผู้เจ้าหรือเปล่าก็เลยรวมไว้ให้60 กว่าพระสูตรที่ผู้เจ้าสอนดูจิตไม่มีการขัดแย้งกันคำศาสดาสอดรับกันหมดทั้ง60 กว่าพระสูตรนะรับรู้อารมณ์แล้วต้องรีบทิ้งรีบวางให้ไวที่สุดนะอย่าไหลตามอารมณ์ไปการไหลตามอารมณ์ไปผู้เจ้าเรียกว่าเธอกำลังมีสัญโยคะคือจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนะเรียกว่าเธอมีอุปทานผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้นะนั้นใครสอนผิดก็ต้องแก้ซะให้เหมือนศาสดาตัวเองสอนนะแก้กรรมนะโสดาบันอีกโยมถ้าโยมไปดูกลุ่มที่เรียนอภิธรรมทั้งหลายเขาจะเรียนอะไรโสรถญาณเคยได้ยินไหมญาณ16ลองคีย์คำว่าโสรถญาณไปสิมีไหมโสรถญาณเราสแกนแป๊บเดียวเจอแล้วนะเราก็คีย์คำว่าโสรถญาณที่เขาศึกษากันเนี่ยกดค้นหาไม่พบคำว่าโสรถญาณในพระไตรปิฎกพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องญาณ16นะแต่เดี๋ยวนี้ก็เอามาวัดสอบความเป็นอริยบุคคลแต่งเองนะถูกแต่งขึ้นประมาณ1,000 กว่าปีคำนี้นะ
นั้นตอนนี้เราเช็คหมดว่าคณิกาอุปจาระถูกแต่งขึ้นเมื่อไหร่ประมาณ1,000 กว่าปีจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคแต่งโดยพุทธโฆษาจารย์แล้วก็ผิดไล่เรียงกันมาจำกันมายาวเลยอย่างนี้มันก็น่าเห็นใจเพราะมันตรวจยากไงไม่มีใครมันเป็นนั่งมีแรงเปิดทั้ง30-40 เล่มโยมนะเพื่อตรวจสอบความเป็นโสดาบันด้วยตนเองไม่ต้องรอให้ใครพยากรณ์ตนเองไม่มีใครพยากรณ์ความเป็นอริยบุคคลให้ใครได้นอกจากพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นในครั้งพุทธกาลไม่มีสาวกกล้าพยากรณ์ใครไม่มีพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่พยากรณ์นะเพราะญาณอย่างรู้สาวกยังเป็นอนิจจังผู้เดียวในโลกที่พยากรณ์แล้วเป็นหนึ่งไม่มีสองไม่มีการผิดพลาดคืออรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เดียวนะ เหตุผลเพราะอะไรเพราะญาณอย่างรู้ของสาวกมีขีดจำกัดผู้เจ้าอธิบายไปด้วยเธอถอยไปได้แสนชาติ1 กับ 1 สังวัตกับแล้วมาพยากรณ์กรรมที่เลยกว่านั้นเธอไม่รู้แต่สัพพัญญูผู้เจ้ารู้ไม่มีประมาณอยากรู้ไกลแค่ไหนก็ได้นี่คือความต่างกันของสาวกกับพระพุทธเจ้านะนั้นเสมอกันที่วิมุตติจริงนะแต่ในความสามารถทางโลกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะเพราะนั้นความเป็นพระโสดาบันถ้าโยมไปดูแล้วไม่ใช่เรื่องยากนะไปดูคุณสมบัติหนึ่งถ้าโยมอยากเป็นโสดาบันชาตินี้นะก่อนตายขอให้ได้โสดาบันไม่ต้องไปอบายอีกต่อไปมีอย่างไรพระเจ้าบอกดู 1. พ้นจากภัยเวร5 ประการมีศีล 5นะ 2. มีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยนะเพราะฉะนั้นโยมต้องมั่นคงเลยพระเจ้าสอนอย่างนี้พระเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้พระเจ้าสอนอย่างนี้ไม่ได้สอนอย่างนั้น ตัวพระเองก็เหมือนกันอาตมาเดินบิณฑบาตพระก็ไปบูชาศาลเจ้าบูชาศาลพระภูมิอะไรต่ออะไรเริ่มเปลี่ยนสรณะแล้วตัวเองเนี่ยต้องไหว้พระพุทธเจ้านะแต่งเครื่องแบบสมณะสักยปุติยะห่มผ้ากาสาวพัดแต่ไปบูชาเทพผีสางนางไม้เทวดาเจ้าพ่อโน่นเจ้าแม่นี่กันอุตลุดหมดเลยไปกันใหญ่แล้วนี่ผู้เจ้าเคยบอกไว้ด้วยว่าเป็นเครื่องวัดเหตุเสื่อมของศาสนาเพราะว่าพระสงฆ์เปลี่ยนสรณะเห็นนะไม่เอาแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ฉันนะเอาอะไรเทพทั้งหลายนี่แห่กันมาเต็มเลยเข้ามาในวัดเห็นนะเนี่ยเราต้องช่วยกันพุทธบริษัทต้องช่วยกันโยมศาสนากำลังเดินไปสู่ความเสื่อมไปเรื่อยๆนะมีพระเยอะแต่งเครื่องแบบพระทั้งนั้นเลยแต่ข้อมูลในหัวในคำพระศาสดากลวงหมดเลยนั้นอาตมาไปบรรยายให้พระฟังเนี่ยนะที่สุรินทร์700 องค์นะที่สุรินทร์700 องค์ที่นี้ที่สุรินทร์นะที่บุรีรัมย์อีก400 กว่าองค์นะวัดป่าเขากระเจียวบุรีรัมย์400 กว่าองค์นะที่ถ้ำดาวเขาแก้วอีก400 กว่าองค์นะนี่ถ้ำดาวเขาแก้วนะอีกหลายๆที่ที่คอนบุรีที่พิมายนะพระเป็นพันๆองค์สรุปแล้วไม่รู้จักพุทธวจนะคำศาสดาตัวเองอาตมาถามพระทุกองค์บอกวิธีแก้กรรมท่านอาจารย์ครับทำยังไงครับไม่มีใครรู้เลยบอกเอาตามศาสดานะครับไม่เอาตามที่อาจารย์สอนกันนะครับไม่มีใครรู้ต้องเอาหนังสือแก้กรรมไปแจกให้ท่านนะบอกท่านอาจารย์ครับพระศาสดาของเราสวดอะไรครับไม่มีใครทราบ1,000 กว่าองค์นะเราได้แต่สอนเอาสวดนี่นะคาถาเงินล้านชุมนุมเทวดาปาหุงชินนาบัญชรพานยักษ์สุวุจิปาถานเลยคำพวกนี้แต่งขึ้นหมดเลยโยมศาสดาเราสวดอะไรศาสดาเราสวดปฏิจจสุบาทสวดกฎอิทัปปัจจยตาเห็นนะเพราะนั้นสิ่งที่พระเจ้าสอนให้สวดเขาไม่ได้เอามาเลยทอดทิ้งคำศาสนาโดยอัตโนมัติเพราะไปสนใจคำแต่งขึ้นใหม่คำแต่งขึ้นใหม่เฟื่องฟูทั่วประเทศเลยแต่ทุกคนลืมคำศาสดาเห็นนะนั้นอาตมาไปบรรยายแล้วก็จะมีพระเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้และอยากมาร่วมฝึกแล้วก็ศึกษาตรงนี้ด้วยจึงมาฝึกที่วัดอาตมา26 วัดนะเรามีพระที่มาร่วมตรงนี้ประมาณ100 วัด48 จังหวัดทั่วประเทศแล้วก็มีพระอยู่จำนวน26 วัดที่เข้ามาฝึก
ที่วัดนาปากพงนะอาตมาก็แจกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอย่างนี้ให้กับท่านทุกองค์นะทุกคนต้องมีข้อมูลเท่ากับเราญาติโยมที่ศรัทธาก็เป็นเจ้าภาพให้นะเราอัดข้อมูลใส่เข้าไปให้เต็มนะโยมดูความหลากหลายของสีจีวรนะของบาทนะเงาวาวบาทดำบ้างเงาวาวบ้างปรับใหม่หมดฝึกท่านย้อมจีวรต้องย้อมด้วยน้ำฝาดถ้าพระทุกองค์ย้อมจีวรเหมือนอย่างผู้เจ้าสอนจีวรจะเหมือนกันทั่วประเทศสีเดียวกันตราบใดต้นไม้ไม่เปลี่ยนสีจีวรพระก็ไม่เปลี่ยนสีไม่ใช่สีที่อาตมาอยากได้แต่ย้อมตามกรรมวิธีผู้เจ้านี่ย้อมด้วยเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนนะจากผ้าขาวธรรมดาก็ได้สีนี้และสีจะเปลี่ยนไปเรื่อยตากแดดมากยิ่งเข้มขึ้นย้อมมากยิ่งเข้มขึ้นนะสีมันจะไม่คงที่และซักก็ไม่ต้องใช้น้ำยาซักน้ำเปล่าน้ำร้อนก็ได้ธรรมดานะสีที่มันเคลือบไว้เนี่ยจะหลุดไปพร้อมกับขี้เหงื่อขี้ไข่นะหรือเราไปวิเวกธุดงค์ตามป่าเขาแล้วก็ซักน้ำเปล่าได้นะบิดให้แห้งตากผ้าก็หอมกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งอย่างนี้นั้นพระเจ้าเนี่ยมอบวิธีการใช้ชีวิตอย่างประหยัดที่สุดให้เราแล้วโดยที่เราไม่ต้องพึ่งอะไรพึ่งธรรมชาติอย่างเดียวนะเนี่ยถ้าพระเดินตามพระเจ้าทุกคนจะสุดยอดเลยโยมพระจะมาตรฐานเหมือนกันหมดนะเราก็พยายามเผยแผ่ไปที่โรงเรียนกลุ่มวิถีพุทธอีก1,000 กว่าโรงเรียนที่มาอบรมที่เสถียรธรรมสถานแม่ชีสันสนีก็เลยนิมนต์อาตมาไปบรรยายพุทธวจนะให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่มวิถีพุทธพวกนี้1,000 กว่าโรงเรียนนะแล้วก็ได้มีตัวแทนขึ้นมาพูดให้หมู่คณะฟังนิดหนึ่งนะเป็นบารมีของแม่ชีสันสนีที่เผื่อแผ่อริยะให้ผู้บริหารทุกท่านบรรดาข้าพระพุทธเจ้าและพุทธบริษัทที่มาร่วมอบรมวันนี้จะนำข้อมูลไปขยายผลต่อผู้เรียนและเพื่อนครูบาอาจารย์นี่อาตมาต้องซีดีไปแจกให้เขาด้วยและจะเดินตามที่พระศาสดาประจักษ์และความต้องการของพระอาจารย์วิริศอันนี้หมู่คณะ5 ภาค 1,000 กว่าโรงเรียนนะเราก็ได้แนวร่วมในการขยายคำพระศาสดาอาตมาทำหนังสือตรงนี้ให้เขานะหนังสือปฐมธรรมนะอันนี้คัดพุทธวจนะประมาณไม่เกิน 2-3 นาทีนะเพื่อให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยเอาไปอ่านให้นักเรียนฟังนะเคารพธงชาติเสร็จอ่านพุทธวจนะให้นักเรียนฟังเลย 2-3 นาทีแค่นั้นสละเวลาวันหนึ่งแค่นี้พอนักเรียนจะซึมซับคำศาสดาเข้าไปทุกวันนะตอนนี้ก็ทำแล้วหลายโรงเรียนสาธิตเกษตรก็เอาไปอ่านด้วยเหมือนกันนะครูโรงเรียนสาธิตเกษตรมาขออาตมาไปแล้วนะแล้วก็บริษัทห้างร้านองค์กรใดๆเราก็ให้ไปละที่บางไทรไฟเบอร์บอร์ดที่อยุธยานะที่สยามคูโบต้าที่บริษัทสยามลักษณ์นะก็ได้นำตรงนี้ไปใช้ในองค์กรอย่างสยามคูโบต้าก็บอกว่าตั้งแต่ฝึกพนักงานในองค์กรให้มีธรรมะเนี่ยยอดขายนี่พุ่งขึ้นตลอดเลยจาก 20,000 ล้านเป็น 25,000 ล้าน 30,000 ล้าน 35,000 ล้านตลอดนะพนักงานก็มีกำลังใจเมื่อทุกคนเนี่ยมีความสุขในการทำงานโยมประสิทธิภาพการทำงานมันจะสูงขึ้นนะไม่มีวิธีวางอารมณ์มาทำงานก็ไม่เอาเรื่องวุ่นๆที่บ้านเอามาเก็บที่ทำงานนะกลับไปบ้านก็ไม่เอาเรื่องที่ทำงานไประบายออกที่บ้านนะทุกคนมีการฝึกปล่อยวางอารมณ์อย่างนี้การทำงานก็ดีครอบครัวก็ดีทุกอย่างมันดีหมดเลยผู้บริหารเห็นว่าองค์กรของเขารู้สึกการลักเล็กขโมยน้อยลดลงไปนะสิ่งที่เขาเห็นจากเสียงสะท้อนของผู้บริหารและเขาเห็นว่าพนักงานของเขาเนี่ยพูดง่ายขึ้นคุยกันง่ายขึ้นมีการฟังกันส่วนลูกน้องก็เห็นว่าผู้บริหารเนี่ยรู้สึกว่ามีเหตุผลมากขึ้นฟังมากขึ้นนะแล้วก็ความฉุนเฉียวไหลลดลงนะต่างคนต่างเห็นสิ่งที่ดีต่อกันมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนะเพราะฉะนั้นธรรมะพระศาสดาเนี่ยเปลี่ยนแปลงนิสัยคนได้นะพระองค์จึงเรียกคำสอนพระองค์ว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนและปาฏิหาริย์ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ
ถ้าโยมจำธรรมะพระศาสดาได้นะอย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นผู้เจ้าบอกแม้เธอมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะระลึกถึงบทแห่งธรรมตถาคตได้แล้วจะบรรลุธรรมแม้สติเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมจะเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันนะนี่เป็นอานิสงส์อีกนั้นการจำคำศาสดาได้ไม่เสียหลายโยมทรงจำให้ได้อย่างคล่องปากขึ้นใจอีกอย่างหนึ่งถ้าใครมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยใกล้จะเสียชีวิตให้ดูตัวอย่างพระปัดคุณะพระปัดคุณะเจ็บป่วยพระศาสดาไปเยี่ยมบอกปัดคุณะทนไหวไหมโอ้ทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะปวดหัวมากเจ็บท้องมากเลยทุกขเวทนามากเหลือเกินพระเจ้าบอกไม่เป็นไรตั้งใจฟังธรรมนะฟังธรรมเสร็จแล้วนะพระเจ้าก็กลับไปสู่อารามพระอานนท์บอกพระเจ้าว่าหลังจากพระเจ้ากลับไปได้ไม่นานพระปัดคุณะก็ทำกาละลงนะตายลงไปแต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนักพระเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไรอานนท์ก่อนเขาฟังธรรมตถาคตเนี่ยเขายังละสังโยชน์5ไม่ได้แต่หลังจากฟังธรรมแล้วเขาละสังโยชน์5ได้แล้วจึงตรัสบอกอานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำศาสดาก่อนสิ้นชีวิตเห็นนะจะมี2กลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าละสังโยชน์5ไม่ได้จะละได้เป็นอนาคามีบุคคลกลุ่มที่2ถ้าละสังโยชน์5ได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ใน2กลุ่มนี้มี3ลักษณะเหมือนกันอย่างที่1ได้ฟังจากพระศาสดาโดยตรงอย่างที่2ได้ฟังจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอดให้อย่างที่3ตัวเขาระลึกถึงบทแห่งคำพระศาสดาได้เองนะก่อนตาย3ลักษณะนี้ทั้ง2กลุ่มจะละสังโยชน์5ได้เป็นอริบุคคลเพราะนั้นนี่คืออานิสงส์6ประการของการที่ได้ยินได้ฟังคำศาสดาก่อนสิ้นชีวิตนั้นโยมเอาซีดีอาตมาที่ทำไว้ให้เนี่ยเป็นพุทธวจนะทั้งหมดไปเปิดให้เขาฟังไปเรื่อยๆณขณะจิตหนึ่งที่เขาเก็ตเข้าใจปั๊บเนี่ยจิตหลุดพ้นได้เลยนะเพราะนั้นอย่าประมาทต่อคนเจ็บป่วยที่กำลังจะเสียชีวิตพระเจ้ามองแล้วว่าอินทรีย์ภาวนาของเขาเนี่ยอินทรีย์บารมีเขาตรงนั้นนะเข้มแข็งที่สุดแล้วให้ธรรมะไปเลยนะถึงจะไม่เคยปฏิบัติมาเลยก็ตามแต่คนกำลังจะตายโยมพอได้ยินได้ฟังคำพระเจ้ามันเริ่มเข้าใจเฮ้ยตายจริงเว้ยนะจะต้องวางจิตยังไงปั๊บเนี่ยมันจะมีกำลังที่จะทำสูงมากนะนั้นอินทรีย์บารมีตรงนั้นเนี่ยหย่อนธรรมะเข้าไปปั๊บเนี่ยบรรลุธรรมได้เลยนั้นอย่ามัวไปเปิดหนังฟังเพลงให้เขาฟังสลับกับคำพระเจ้าบ้างใช่ไหมนี่คือสุดยอดเราไปเจอพระสูตรนี้มาพอดีเลยเป็นประโยชน์มากต่อการที่ให้เห็นว่าการได้ยินได้ฟังคำพระศาสดาไม่มีความเสียหายนะมีแต่ประโยชน์เลยขออนุญาตนิดนึงถามเป็นการแบบประสบการณ์ส่วนตัวนะคะในกรณีเหมือนที่น้องเขาเห็นนะคะในกรณีที่สงฆ์ที่เป็นสมมุติสงฆ์ซึ่งเราก็เห็นห่มผ้าเหลืองทั่วไปวินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นพระดีหรือไม่ดีการที่จะทำบุญหรือไม่ทำบุญเนี่ยจะต้องใช้วินิจฉัยยังไงอย่างเช่นไปเดินช้อปปิ้งตามตลาดเนี่ยก็จะมีพระเหล่านี้มาเต็มไปหมดเนี่ยเราควรจะทำยังไงกับพระเหล่านั้นเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาในทางที่ถูกคะพระเจ้าบอกไว้2อย่าง1อย่ากราบไหว้2อย่าสนับสนุนโยมไม่ต้องไปฆ่าเขาทิ้งนะหรือไปจำคุกอะไรรัชกาลที่1ตัดหัวเสียประจานนะโยมนะพระทำปาราชิกฆ่าทิ้งเลยนะเราพยายามจะรักษาศาสนากันขนาดนี้นะเพราะนั้นถ้าไปอ่านในประวัติศาสตร์การปกครองสงฆ์ไทยโอ้โหแต่ก่อนก็โหดกันมากนะพยายามปกป้องพุทธศาสนากันหน้าดูแต่จริงๆแล้วพระเจ้าบอกไม่ต้องขนาดนั้นโยมไม่กราบไหว้ไม่สนับสนุนพวกนี้จะอยู่ไม่ได้ควรจะบอกตำรวจให้จับไหมคะปล่อยไปเฉยๆก็ได้นะไม่ฮะจะช่วยปกป้องพระพุทธศาสนาหรือว่ากรมการศาสนาให้เขาไปดูแลอย่างนั้นหรือเปล่าก็จริงๆเราถ้าชาวพุทธทุกคนเข้มแข็งนะอย่างพระเนี่ยรับเงินทองก็ผิดนะพระเจ้าบอกอันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสกิยปาจิตตีนะต้องบัตรปาจิตตีไปซื้อขายก็ผิดปาจิตตีอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่2แลกเปลี่ยนก็ผิดเป็นข้อที่3พระเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับเงินทองเนี่ยยากมากนะต้องใช้ผ่านวายาวัจกรคือผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ถ้าแม่ค้าไม่ขายซะก็หมดเรื่อง
ใช่ไหมบอกว่าอันนี้ต้องนิสกีปจิตีนะคะเนี่ยเหมือนใช้คว่ำบาตรได้ไหมคะคล้ายๆอย่างนั้นนะก็คือไม่สนใจด้วยนะเพราะนั้นเขาก็จะไม่กล้าทำผิดไงอย่างนี้อย่างในกรณีล่าสุดเรามีข่าวเห็นแม่ชีใช่ไหมคะแล้วก็มีวินิจฉัยกันท่านรัฐมนตรีก็ต้องมาจัดการเรื่องราวที่แม่ชีให้คำแนะนำที่ไม่เหมาะสมแก่คนที่ไปปฏิบัติกลุ่มคนที่ปฏิบัติธรรมเป็นระดับแม่ชีหรืออะไรก็ตามเนี่ยตรงนี้การที่เราจะดูแลศาสนาด้วยแม่ชีนี่ถือว่าอยู่ในพุทธบริษัทหรือไม่อย่างไรแม่ชีเนี่ยไม่มีในบัญญัติพระเจ้าแต่แม่ชีเนี่ยก็คืออุบาสิกาผู้ประพฤติพรหมจรรย์พุทธบริษัทจะแบ่งเป็น4อย่างหนึ่งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี่นัยยะหนึ่งนัยยะที่2จะแบ่งอุบาสกอุบาสิกาเป็นอย่างละ2คืออุบาสกผู้ประพฤติพรหมจรรย์อุบาสกผู้บริโภคกามอุบาสิกาผู้ประพฤติพรหมจรรย์อุบาสิกาผู้บริโภคกามแม่ชีก็คืออุบาสิกาที่ประพฤติพรหมจรรย์นั่นเองตัวนี้นะไม่งั้นเราก็ใช้วิธีเดียวกับพระใช่คือให้ความรู้กับคนให้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะให้ความรู้กับแม่ชีเขาอาจจะไม่รู้พุทธวจนะก็ได้เอาพุทธวจนะไปแจกให้เขาได้ศึกษานะแนะนำแปลกมากนะคะมีแขวนอะไรแปลกๆนะคะให้ไปทำอะไรพิสดารก็ดีต้องเกิดปัญญาก่อนในเรื่องแก้กรรมเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ในมิคสาลาสูตรอยู่แล้วพระองค์บอกกับพระนนท์ว่าเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคตผู้เจ้าคนเดียวที่รู้ตรงนี้เพราะเหตุนั้นแลพวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ไม่มีใครสแกนตรวจสอบตัดสินอะไรตรงนี้ได้นะถ้าโยมชาวพุทธรู้พระสูตรนี้พวกพยากรณ์ทั้งหลายหมดค่าไปทันทีเลยเห็นนะต้องให้ความรู้กับคนเยอะๆมีท่านใดจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่มีขออนุญาตท้ายสุดค่ะว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยเก่าแก่ที่สุดจริงแต่ว่ามีศาสนาพราหมณ์อื่นที่อยู่มาก่อนยาวนานทีนี้ในองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งพิธีกรรมทางพุทธและทางพราหมณ์ตรงส่วนนี้สามารถปฏิบัติไปด้วยกันได้หรือไม่อย่างไรหรือต้องใช้วินิจฉัยจากแนวพุทธที่เป็นพุทธวจนะคะจริงๆคำสอนพุทธกับพราหมณ์เนี่ยขัดแย้งกันเลยนะคนละอย่างกันเลยเพราะพราหมณ์เนี่ยยึดหลักอัตตาแต่ของพุทธเนี่ยอนัตตานะเหมือนกับว่าผ้าผืนนี้มีไหมนะถ้าโยมตอบว่ามีจะถูกในปัจจุบันแต่จะผิดในอนาคตอีก100 ปี1,000 ปี10,000 ปีผ้าผืนนี้ไม่มีแล้วแต่ถ้าโยมตอบว่าไม่มีถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบันเพราะนั้นคำตอบว่ามีกับไม่มีผิดทั้งคู่นะคำตอบว่ามีเนี่ยพระเจ้าเรียกอัตติตาคำตอบว่าไม่มีเรียกนัตติตานี่คือสุดโต่งของมนุษย์จะคิดไปอย่างนี้แต่พระเจ้าบอกตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายไล่สายปฏิจจ์เหตุเกิดของสิ่งนี้และเหตุดับของสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดมาได้ยังไงสิ่งนี้จะดับไปได้ยังไงสรุปด้วยคำเดียวคืออนัตตาว่าตัวตนของมันมีชั่วคราวไม่ได้มีถาวรจะว่ามีจริงก็ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเพราะนั้นหลักของพราหมณ์เป็นหลักของอัตตาตัวตนมีจริงมีอะไรที่ถาวรแต่ของพุทธบอกไม่มีในโลกนี้นะเพราะนั้นในคำสอนที่สูงสุดแล้วเนี่ยจะมีศาสตร์เดียวในโลกคือพุทธศาสนาของเราเนี่ยที่สอนเรื่องนี้เหตุเกิดและความดับนั่นคืออริยสัจสี่นะซึ่งศาสตร์ที่บัญญัติพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะพระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะเคยมีพระเจ้าโตวาทะกับเขาแล้วพระเจ้าบอกว่าถ้าพระเจ้าเธอโดนบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างแสดงว่าถ้าเธอไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกามพระเจ้าเธอก็ไม่ดีสิเพราะพระเจ้าโดนบันดาลให้เธอทำอย่างนั้นเห็นไหมนี่เป็นการโต้แย้งด้วยวาทะด้วยหลักเหตุหลักผลนะเพราะนั้นศาสนาพุทธเราต้องมั่นใจว่าศาสดาของเราเนี่ยเป็นสัพพัญญูเก่งที่สุดนะส่วนใครจะทำศาสนาอื่นลัทธิอื่นไปด้วยนั้นก็ให้แยกออกไปก็คือให้ชัดเจนว่าไม่ใช่พุทธนะพราหมณ์ก็พราหมณ์ลัทธินั้นก็อันนั้นแต่ถ้าเราพุทธเราจะทำของเราอย่างนี้นะไม่ว่ากันเพราะบุคคลที่นับถือสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่คนเลวพระเจ้าบอกเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนิยมต้องเข้าใจตรงนี้ดีๆจะได้ไม่ทะเลาะกันนะ
คนที่ไม่เชื่อถืออะไรเลยพระเจ้าบอกนี่เลวที่สุดเป็นลัทธิทำลายโลกคนพวกนี้จะไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีโลกนี้โลกหน้ามีบาปบุญไม่มีจะทำความเลวได้ทุกชนิดเพราะเขาคิดว่าตายแล้วจบกันไม่มีอะไรมาตอบสนองนะแต่ถ้าคนยังจิตปรารถนาที่พึ่งแสวงหาที่พึ่งถึงแม้จะพึ่งผิดจอมปลวกคนไม้ภูเขาลูกเจดีย์แต่คนกลุ่มนี้เป็นคนดีเบื้องต้นเพราะเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีจะไม่ค่อยกล้าทำบาปจะทำความดีมากกว่าความไม่ดีจะเป็นผู้ที่ถูกเก็บตัวไว้ในสวรรค์นะแต่กลุ่มที่3คือสัมมาทิฏฐิเบื้องปลายนะก็คือพึ่งพระรัตนตรัยได้แล้วนะมั่นคงแล้วนี่พระเจ้าแบ่งคนเป็น3กลุ่มนั้นก็ให้โยมเข้าใจสำหรับคนที่ยังไม่มั่นคงในพระรัตนตรัยก็มองเป็นธรรมดาเขายังไม่แตะโสดาบันถ้าโสดาบันแล้วจะมั่นคงพระเจ้าบอกความเห็นของโสดาบันเนี่ยมั่นคงดุจเสาหินยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้ง4ทิศชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนกันแต่จิตของคนที่ปุถุชนทั่วไปจะเบาเหมือนปุ๋ยนุ่นใครสะกิดไปดูหมอหน่อยนะแก้กล้ามเนื้อนะเซไปลมพัดปลิวไปซ้ายนุ่นก็จะปลิวไปซ้ายลมพัดขวานุ่นก็จะปลิวไปขวาอย่างส่วนเซยังหาหลักไม่ได้นะนั้นให้เข้าใจคำสอนพระเจ้านี้ก็จะได้เข้ากันได้ในทุกๆลัทธิความเชื่อนะสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธว